สวัสดีครับ iPodShop DIY คลิปนี้มี Smart Screen Wall Switch จาก Sonos มารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมอีกเช่นเคยนะครับเรียกได้ว่าเป็นรุ่นท็อปสุดณปัจจุบันของ Sonos เลยก็ว่าได้ครับซึ่งนั่นก็คือ NS Panel ตัวนี้นะครับมีผลิตออกมาอยู่ 2 ขนาดนะครับก็ขนาดแรกก็จะเป็นมาตรฐาน EU นะครับก็จะเป็นไซส์86คูณ86นะครับแล้วก็อีกขนาดหนึ่งก็คือขนาดที่ผมได้มารีวิวให้เพื่อนๆรับชมวันนี้ก็คือเป็นไซส์ US นะครับซึ่งก็น่าจะเหมาะกับไซส์บ้านเรามากที่สุดนะครับก่อนจะไปดูรายละเอียดของ NS Panel รุ่นนี้นะครับต้องขอบคุณ Sonos นะครับที่ส่งสินค้ามาให้ทาง iPodShop DIY ได้ทำคลิปรีวิวนะครับเรามาดูรายละเอียดของ NS Panel กันนะครับเริ่มจากส่วนแรกนะครับก็จะเป็นส่วนของหน้าจอนะครับโดยจะเป็นหน้าจอ TFT แบบสัมผัสขนาด 3.5 นิ้วนะครับถัดลงมาด้านล่างเพื่อนๆจะเห็นว่าเป็นสวิตช์นะครับรุ่นนี้จะเป็นสวิตช์2แก๊งนะครับโดย NS Panel เนี่ยก็คือผลิตมาเป็นสวิตช์2แก๊งเท่านั้นนะครับยังไม่มีที่มากกว่านี้หรือว่าน้อยกว่านี้นะครับลงมาด้านล่างนะครับก็จะมีปุ่ม Reset นะครับแล้วก็ด้านขวาจะเป็นเซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับตัวนี้มีเซ็นเซอร์อุณหภูมิในตัวมาดูด้านหลังกันบ้างครับด้านหลังก็จะเป็นเทอร์มินอลในการต่อสายต่างๆนะครับตรงเทอร์มินอลจะมีฝาปิดเพื่อป้องกันเทอร์มินอลมาให้นะครับแล้วก็จุดเชื่อมต่อก็จะมีดังนี้นะครับนิวตันนะครับแล้วก็ไลน์อินสำหรับเป็นไฟเลี้ยงให้กับตัวสวิตช์นะครับแล้วก็จะมีเอาต์พุตเป็น2เอาต์พุตนะครับคือแก๊ง1แก๊ง2โอเคก็ประมาณนี้นะครับซึ่งตัวสวิตช์ก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของชุดคอนโทรลที่อยู่ด้านหน้าซึ่งเราแกะแยกออกมาได้นะครับเมื่อเราแยกออกมาก็จะเป็น2ชุดดังนี้นะครับอันนี้คือส่วนหน้าจอส่วนแรกนะครับซึ่งก็เชื่อมต่อกันจากคอนเนคเตอร์จุดนี้นะครับเมื่อเราใส่ล็อกเนี่ยมันก็จะลงล็อกกันพอดีนะครับส่วนหลังก็จะเป็นในส่วนของวงจร power หรือว่าวงจรรีเลย์นะครับที่เราจะเอาไว้จ่ายไฟให้กับโหลดหรือว่าหลอดไฟเราก็จะอยู่ชุดหลังนี้นะครับเราจะไปดูด้านในกันครับว่าตัววงจรด้านในจะเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคแล้วนี้ก็เป็นแผงวงจรที่อยู่ด้านในนะครับตรงนี้ก็จะมีเป็นแผ่นซิงค์ระบายความร้อนนะครับก็จะครอบวงจรไว้อยู่ซึ่งตัวนี้จะเป็นใช้ชิป ESP32 นะครับที่เป็นตัวประมวลผลของชุดคอนโทรลในนี้ทั้งหมดนะครับซึ่งตัวนี้ก็เราสามารถแฟลชเฟิร์มแวร์ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะเป็นสาย DIY ก็สามารถแฟลชได้ทั้งเฟิร์มแวร์ Touch Motor หรือว่า ESP Home นะครับตรงนี้ก็จะเป็นคอนเนคเตอร์นะครับสำหรับหน้าจอด้านหน้านะครับแล้วเมื่อเราแกะแผงคอนโทรลด้านหน้ามานะครับก็เราก็จะเห็นว่ามีเป็นปุ่มแบบนี้นะครับก็คือเป็นสวิตช์ที่เราสั่งเวลาสั่งออนสั่งออฟสวิตช์ทั้ง2แก๊งนะครับก็จะอยู่ด้านหน้าเป็นสวิตช์ลักษณะนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นเซ็นเซอร์อุณหภูมิครับตัวเล็กๆอยู่ตรงนี้แล้วก็มีสวิตช์รีเซ็ต1ตัวอันนี้ก็เป็นแผงวงจรภายในนะครับซึ่งภายในก็จะมีรีเลย์2ตัวนะครับก็เป็นเอาต์พุตทั้ง2แก๊งนะครับแก๊ง1กับแก๊ง2นะครับนี้ก็จะเป็นเทอร์มินอลนิวตันแล้วก็ไลน์อินนะครับแล้วอันนี้ก็จะเข้ามาสู่วงจรที่ใช้ในการเลี้ยงวงจรรีเลย์นะครับประมาณนี้นะครับและนี่ก็เป็นตัวอย่างวงจรในการต่อใช้งานนะครับโดยผมต่อวงจรในการควบคุมหลอดไฟ1หลอดนะครับโดยวงจรก็จะเป็นดังนี้นะครับเส้นแรกจะเป็นสายนิวตันนะครับมาจัมป์ไปที่ขั้วหลอด1เส้นแล้วก็มาเลี้ยงตัวสวิตช์1เส้นนะครับอีกเส้นหนึ่งครับก็จะเป็นในส่วนของไลน์นะครับไลน์ก็จะมาจากเมนเดียวกันนะครับเข้าที่ตัว NS Panel นะครับแล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ Output นะครับผมต่อที่แก๊ง1นะครับก็จะไปเข้าที่ขั้วหลอดนะครับวงจรเบื้องต้นเป็นดังนี้นะครับเมื่อเราจ่ายไฟให้กับ NS Panel เนี่ยเราก็จะเจอหน้าจอแบบนี้นะครับ NS Panel ก็อยู่ในโหมด Pairing โดยอัตโนมัตินะครับก็ต่อไปเราก็ทำการแอดตัว NS Panel เข้ากับแอป E-Link ได้เลยนะครับก็ให้เพื่อนๆกดที่เครื่องหมายบวกนะครับจากนั้นเราเลือก Bluetooth Pairing นะครับก็จะเห็นว่าตอนนี้ไม่ต้องรอนานนะครับก็จะเจอเป็นอุปกรณ์โชว์ขึ้นมาแล้วก็แตะที่ Connect นะครับ
จากนั้นเราก็เลือกเชื่อมต่อเครือข่าย Wi-Fi ที่เราใช้อยู่นะครับหลังจากนั้นเมื่อเชื่อมต่อเครือข่าย Wi-Fi เสร็จแล้วเราก็แตะที่ดันที่หน้าจอนะก็จะเข้าสู่โหมด Standby แบบนี้นะครับพร้อมกับโชว์รายละเอียดต่างๆขึ้นมานะครับก็เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวแอปกันก่อนสักนิดหนึ่งนะครับที่ตัวแอป EV-Link ก็จะโชว์อุปกรณ์ชื่อ NS Panel เข้ามานะครับแล้วก็เราแตะเข้าไปดูในรายละเอียดในส่วนของหน้าจอด้านในเนี่ยก็จะมีบอกในส่วนของอุณหภูมินะครับแล้วก็สวิตช์ทั้ง2แก๊งนะครับด้านล่างก็จะมีในส่วนของเทอร์โมสตัตนะครับก็จะทำงานสอดคล้องกับเซนเซอร์อุณหภูมิที่มีมากับ NS Panel นะครับต่อไปดูในส่วนของการตั้งค่าที่จุด3จุดตรงนี้นะครับในส่วนของการตั้งค่านะครับก็จะมีเกี่ยวกับชื่อนะครับแล้วก็มีเวอร์ชันเฟิร์มแวร์นะครับแล้วก็ที่น่าสนใจน่าจะเป็นในส่วนของออปชันที่เป็น device setting นะครับก็จะเป็นในส่วนของ power on state ตัวนี้ก็สามารถกำหนดจำค่าก่อนไฟดับหลังไฟดับเนี่ยเราก็สามารถเซตได้นะครับว่าให้เป็นสถานะไหนก็เซตแยกกันได้นะครับทั้ง2แก๊งนะครับแล้วก็มีฟังก์ชัน inching นะครับก็แยกกัน2แก๊งนะครับแล้วก็มีฟังก์ชัน interlock นะครับก็เป็นมาตรฐานของฟังก์ชันอุปกรณ์ EV-Link นะครับหรือว่าอุปกรณ์ Sonos เนี่ยถ้าเป็นสวิตช์ตั้งแต่2แก๊งขึ้นไปเนี่ยก็จะมีฟังก์ชัน interlock มาให้ก็คือจะตั้งค่าไม่ให้สวิตช์ทั้ง2แก๊งทำงานพร้อมกันนั่นเองนะครับก็จะเป็นการตั้งค่า interlock นะครับถัดลงมาก็จะเป็นในส่วนของtemperature unit นะครับก็เป็นฟาเรนไฮต์หรือว่าเป็นองศาเซลเซียสนะครับแล้วก็เป็นการตั้งค่า calibrate อันนี้ก็คือปรับค่าชดเชยในส่วนของเซนเซอร์อุณหภูมินะครับแล้วก็ลงมาก็จะเป็นวิดเจ็ตครับวิดเจ็ตตัวนี้เราก็สามารถเพิ่มอุปกรณ์ที่เรามีอยู่ในแอป EV-Link นะครับสามารถให้ไปโชว์ในส่วนของวิดเจ็ตที่หน้าจอของ NS Panel ได้นะครับยกตัวอย่างนะครับโอเคผมเลือกทั้ง3อุปกรณ์เลยนะครับคือเราสามารถเพิ่มอุปกรณ์ในวิดเจ็ตได้สูงสุดประมาณ8อุปกรณ์นะครับจากนั้นเรากดเซฟนะครับต่อไปเรามาดูการทำงานในส่วนของหน้าจอกันบ้างนะครับถ้าเราเลื่อนหรือว่าสไลด์ลงแบบนี้นะครับตรงนี้ก็จะมีการตั้งค่าให้เรานะครับก็เกี่ยวกับการแสดงผลหน้าจอนะครับก็จะมีการตั้งค่า Sleep Mode ของไฟหน้าจอนะครับว่าเราต้องการตั้งค่า Sleep Mode เป็นเวลากี่นาทีนะครับตรงนี้ตั้งค่าไว้ต่ำสุด1นาทีครับแล้วก็ด้านบนสุดนี้จะเป็นเรื่องของการปรับแสงสว่างหน้าจอนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเราสามารถปรับได้ถัดลงมาก็จะเป็นในส่วนของแนวในการติดตั้งนะครับว่าเราจะติดตั้งสวิตช์ในแนวไหนแนวนอนหรือว่าแนวตั้งถ้าเราไปติดตั้งในแนวนอนเนี่ยเราก็เซตแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราติดตั้งสวิตช์ในแนวตั้งแบบนี้เราก็ต้องปรับการแสดงผลใหม่นะครับตัวหน้าจอก็จะรีบูตขึ้นมานะครับแบบนี้ก็จะเปลี่ยนแนวในการแสดงผลก็จะเป็นแนวตั้งแบบนี้สำหรับเพื่อนๆที่อาจจะติดตั้งวอลสวิตช์ที่บ้านเป็นแนวตั้งก็ให้เซตแบบนี้นะครับโอเคต่อไปเมื่อสักครู่เราสไลด์ลงต่อไปเราจะสไลด์ไปทางด้านซ้ายนะครับคือจากขวาไปซ้ายแบบนี้ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของวิดเจ็ตที่เราเซตไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะเข้ามาแสดงที่จอแสดงผลนะครับตรงนี้เราก็สามารถสั่งงานอุปกรณ์หรือว่าสวิตช์ไฟที่ภายในบ้านของเราได้นะครับแบบนี้นะครับสั่งอันนี้สั่งเปิดไฟห้องน้ำ1นะครับสั่งปิดไฟห้องน้ำ1นะครับแล้วก็ถ้าเป็นสวิตช์ที่มีมากกว่า1แก๊งก็จะแสดงแบบนี้นะครับแต่ข้อเสียคือในแอป EV-Link เราอาจจะตั้งชื่อแก๊ง1เป็นชื่อนั้นชื่อนี้นะครับเรามาอยู่ในวิดเจ็ตของ NS Panel เนี่ยไม่แสดงชื่ออุปกรณ์นั้นๆนะครับนั้นเราก็ต้องจำว่าตัว Outlet 1หรือว่า Outlet 2เป็นสวิตช์ในส่วนไหนของตัวบ้านเรานะครับแล้วก็ในส่วนของการแสดงผลภาษาไทยเนี่ยอาจจะมีสระลอยหรือว่าสระที่มันล่นไปก็ไม่แนะนำสำหรับการตั้งชื่ออุปกรณ์ใน EV-Link เป็นภาษาไทยแล้วถ้าเราแอดเข้ามาอยู่ใน NS Panel เนี่ย
เราอาจจะอ่านแปลกๆนะครับ ก็คือมันก็อ่านเข้าใจนั่นแหละแต่ว่ามันอาจจะมีสระที่ไม่สวยนะครับก็ประมาณนี้นะครับและในการปัดหน้าจอจากด้านซ้ายไปขวานะครับก็จะเป็นฟังก์ชันที่ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์อุณหภูมิที่มากับ NS Panel นะครับโดยเมื่อเราปัดไปเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีอะไรเพราะว่าเราจำเป็นจะต้องตั้งค่าเทอร์โมสตัตในแอป EV-Link ก่อนนะครับแตะที่เทอร์โมสตัตนะครับตรงนี้ตัวแอปก็จะให้เรากำหนดค่าว่าตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมิของเราเนี่ยเมื่อได้อุณหภูมิที่เรากำหนดไว้แล้วให้ไปควบคุมอุปกรณ์ตัวไหนนะครับโดยเดี๋ยวผมจะลองเซตให้มันควบคุมตัวมันเองก่อนนะครับเพื่อเป็นตัวอย่างผมก็เลือกที่ device ก็คือ NS Panel นะครับเราก็เลือกว่าจะสั่งงานสวิตช์แก๊งไหนนะครับก็เลือกเป็น Channel 1 ไว้นะครับโอเคจากนั้นเราก็แตะที่ next ตรงนี้ก็จะเป็นโหมดการทำงานนะครับว่าเราจะตั้งเป็นโหมด heater หรือว่า cooler นะครับอันนี้ผมจะเซตเป็น cooler แล้วกันนะครับก็ next ไปนะครับตรงนี้ก็จะให้เรากำหนดเป็นช่วงอุณหภูมินะครับที่จะให้ใช้ในการสั่งงานอุปกรณ์นั่นเองนะครับโดยถ้าอุณหภูมิปัจจุบันเป็นอุณหภูมิเท่าไหร่ก็กำหนดบวกลบไปอีกนะครับก็คือจะเป็นช่วงอุณหภูมิที่ทำงานนะครับจากเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับตั้งไว้บวก1ก่อนแล้วกันนะครับบวกลบ1จากนั้นนะครับเมื่อเรากำหนดค่าแล้วเนี่ยที่หน้าของ NS Panel ในส่วนของฟังก์ชันเทอร์โมสตัตก็จะโชว์รายละเอียดขึ้นมาแบบนี้นะครับตรงนี้เราจะสั่งให้ฟังก์ชันนี้ทำงานหรือไม่ทำงานเราก็แตะที่หน้าจอ NS Panel ก็ได้นะครับหรือว่าเราจะเปิดที่ตัวแอปก็ได้นะครับกำหนดได้2ส่วนเมื่อเราเปิดทำงานฟังก์ชันเทอร์โมสตัตนะครับก็ตามที่เราได้กำหนดค่าไว้นะครับตอนนี้เนี่ยนะครับเมื่อเราไปดูที่หน้าจอนะครับผมอ้างอิงจากอุณหภูมิที่หน้าจอแสดงก็คือ31องศานะครับโดยที่หน้าจอของแอปตามที่เรากำหนดไว้ที่เทอร์โมสตัตเนี่ยคือ26องศาบวกลบ1นะครับก็คืออยู่ในย่าน25 26 27ประมาณนี้นะครับก็คืออุณหภูมิเมื่ออยู่ในช่วงนี้นะครับเมื่อเทียบกันกับที่หน้าจอเนี่ยตอนนี้32องศานะครับอุณหภูมิปัจจุบันมันสูงกว่าที่เรากำหนดไว้ดังนั้นมันก็จะไปสั่งให้อุปกรณ์ที่เราตั้งค่าไว้ทำงานนั่นเองก็คือแก๊ง1ทำงานนะครับอันนี้ในโหมดของ Cooler นะครับแต่ถ้าเราไปเปลี่ยนโหมดให้เป็น Heaterโอเคถ้าเปลี่ยนในตัวในโหมดของ Heater โอเคตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าตัวสวิตช์ปิดไปแล้วนะครับแก๊ง1นะครับก็เนื่องจากว่ามันไปเข้าเงื่อนไขตามที่เรากำหนดไว้อันใหม่นะครับก็คือเป็น Heater นะครับก็ตรงนี้เราก็ต้องไปประยุกต์ใช้กันว่าเราจะใช้ควบคุมอุปกรณ์ประเภทไหนสมมุติว่าเราเอาไปควบคุมเช่นพัดลมระบายอากาศประมาณนี้นะครับเราก็ไปเซตเป็นโหมด Cooler ไว้อย่างเงี้ยนะครับก็คือเรากำหนดเป็นถ้าอุณหภูมิเกินนะครับสมมุติว่าโอเคอาจจะสัก30องศาบวกลบ1ถ้าอุณหภูมิเกิน30องศานะครับให้ไปสั่งพัดลมทำงานประมาณนี้นะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างนะก็ประมาณนี้นะครับมันก็จะเป็นการนำไปประยุกต์ใช้งานนะครับสำหรับตัวเทอร์โมสตัตนะครับก็จะทำงานประมาณนี้แหละนะครับโอเคปิดไปก่อนโอเคเมื่อปิดไปปุ๊บถ้าตัวฟังก์ชันเทอร์โมสตัตยังทำงานอยู่แล้วมันไปเช็คแล้วเข้าเงื่อนไขเนี่ยมันก็สั่งเปิดอีกประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเราไม่ต้องการจะใช้เราก็ปิดไปได้ครับโอเคเราปิดฟังก์ชันเทอร์โมสตัตไปแล้วดังนั้นเงื่อนไขที่เราเซตไว้กับเทอร์โมสตัตเนี่ยมันก็จะไม่ทำงานดังนั้นเราก็ปิดได้แล้วพอปิดได้แล้วเทอร์โมสตัตไม่ได้ทำงานนั้นถ้าอุณหภูมิไปเข้าเงื่อนไขอะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็จะไม่มีคำสั่งไปสั่งงานอุปกรณ์ที่เราเซตไว้นั่นเองนะครับและสำหรับการนำไปติดตั้งนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูกรณีติดตั้งกับกล่องลอยประมาณนี้ก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆใช้รุ่นที่เป็น T0 หรือว่า T3 อยู่แล้วเนี่ยนะครับถ้าติดตั้งกับตัวกล่องลอยได้เนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็พอๆกันนะครับติดตั้งได้พ
ราะว่าระยะความลึกเนี่ยผมให้ดูความลึกด้านหลังเนี่ยพอกันนะครับ แต่ว่าเจ้าตัว NS Panel หรือว่าตัวสวิตช์รุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะมีความสั้นมากกว่านะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับมันจะไม่กว้างเหมือนกับรุ่นก่อนนะครับซึ่งเมื่อเรามาใส่กับบล็อกลอยเนี่ยใส่ได้ครับแต่ว่ามันก็จะมีระยะนูนขึ้นมาหน่อยนะครับเนื่องจากว่าตัวร่องที่หรือว่าแผงที่เอาไว้ยึดกับหน้ากากเนี่ยมันจะมีความนูนแบบนี้ขึ้นมานะครับตรงนี้นั้นมันก็อาจจะติดกับไอตัวตรงนี้นะครับตรงกล่องลอยด้านบนเนี่ยมันก็จะมีแก็บนิดนึงนะครับก็ประมาณนี้นะครับส่วนด้านหลังเนี่ยให้ดูมันมีระยะอยู่ครับพอได้อยู่ครับได้อยู่แต่ถ้าเกิดเราเทียบเป็นกับตัวสวิตช์เนี่ยแบบนี้มันก็จะสูงขึ้นมาหมายถึงว่าหน้ากากมันจะหนาขึ้นมามากกว่าตัว T0 หรือว่า T3 นิดนึงนะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับซึ่งเดี๋ยววันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปติดตั้งที่สถานที่จริงนะครับดูว่าถ้าเราเข้ากับบล็อกที่เป็นบล็อกเหล็กเนี่ยอย่างที่ผมใช้อยู่เนี่ยดูว่ามันจะติดตั้งได้ไหมนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปติดตั้งกันรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ iPodShop DIY ด้วยนะครับและตอนนี้เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามีสายไฟงอกออกมาอีก1เส้นนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นวิธีการแก้ปัญหาในการติดตั้งสวิตช์แบบที่ต้องใช้นิวตรอนเนี่ยที่บ้านผมมีปัญหากับวงจรกันดูดนะครับดังนั้นการที่เราจะเดินนิวตรอนมาจากวงจรหลอดไฟหรือวงจรแสงสว่างมันเป็นเรื่องยากครับเพราะว่ามันอยู่บนฟ้านั้นถ้าเราขี้เกียจปีนเนี่ยผมก็เลยต้องเลือกวิธีไปจัมป์นิวตรอนมาจากวงจรเต้ารับนะครับทีนี้พอมันมาจากคนละวงจรกันแล้วเนี่ยมันก็มีปัญหาเวลาเราออนเบรกเกอร์เนี่ยเบรกเกอร์ก็จะทริปนะครับดังนั้นผมก็เลยทำการแยกวงจรโดยผมก็จะตัดในส่วนของวงจรที่เป็นไลน์อินนะครับตรงนี้ท่านเพื่อนจำได้ขวาสุดจะเป็นนิวตรอนนะครับแล้วก็ถัดเข้ามาจะเป็นไลน์อินซึ่งไลน์อินก็จะวิ่งเข้ามาตรงนี้นะครับส่วนหนึ่งก็จะต่อไปที่ขาคอมมอนของรีเลย์นะครับกรณีที่จะจ่ายไปที่เอาต์พุตนะครับแก๊ง1แก๊ง2ตรงนี้ผมก็ทำการตัดนะครับคือแผ่นปริ้นนั้นมี2ด้านนะต้องตัดทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบนด้วยนะครับผมก็ตัดบริเวณนี้นะครับมันจะผ่ากลางระหว่างขาของคอมมอนของรีเลย์ตัวแรกกับตรงนี้ก็จะมี R 1ตัวนะครับซึ่ง R ตัวนี้ก็จะเชื่อมวงจรไปเข้ากับวงจรแปลงแรงดันภายในนะครับก็คือเป็นวงจรเลี้ยงไฟเลี้ยงต่างๆนะครับก็คือตรงนี้ก็ตัดออกกันดังนั้นเวลาไลน์อินเข้ามาเนี่ยก็จะเข้าที่ R แล้วก็เข้าไปที่วงจรแปลงแรงดันแล้วก็เป็นไฟเลี้ยงของวงจรต่างๆภายใน NS Panel นะครับอีกส่วนหนึ่งที่เราแยกออกมาแล้วนะครับก็จะไม่เกี่ยวกันแล้วนะครับตรงนี้ก็จะทำหน้าที่เหมือนเป็น Die Contact นะครับก็เดี๋ยวเราเอาไฟที่เราเข้าสวิตช์เดิมนะครับก็คือเป็นไฟ L ที่มาจากวงจรแสงสว่างก็มาเข้าที่ชุด Common ของรีเลย์เลยเวลาเราสั่งงานนะครับวงจรคอนโทรลก็จะสั่งงานให้รีเลย์ทำงานก็จะออกไปทางแก๊ง1หรือแก๊ง2ครับตามที่เราสั่งงานนั่นเองดังนั้นมันก็จะตัดปัญหาในเรื่องของการติดตั้งร่วมกับวงจรกันดูดคือที่บ้านผมอะถ้าใช้สวิตช์แบบนี้สวิตช์ที่ต้องใช้นิวตรอนนะคือต้องทำแบบนี้แทบทุกอันเลยนะครับอันนี้ก็เป็นการต่อวงจรนะครับตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยงนิวตรอนละลายนะครับก็คือเข้าไฟเลี้ยงกับวงจร NS Panel อีก2เส้นนี้จะเป็นไฟไปที่หลอดไฟนะครับก็คือแก๊ง1กับแก๊ง2ครับ2เส้นส่วนอีกอันนึงที่ผมต่อเพิ่มไปก็เป็น Input ของวงจรแสงสว่างอีก1ชุดนะครับก็คือจากที่เคยเข้าสวิตช์เดิมเนี่ยก็มาจำเข้าสายเส้นนี้นะครับก็ครบวงจรตรงนี้เป็นไฟเลี้ยงตรงนี้เป็นวงจรแสงสว่างก็แยกกันโอเคเดี๋ยวเราก็ประกอบเข้าในบล็อกนะครับ
มีปัญหานิดหน่อยเกี่ยวกับเรื่องขนาดของหัวสกรูตรงนี้นะครับ อันนี้ต้องดูขนาดหัวสกรูให้ดีนั้นมันจะติดร่องตรงนี้นะครับ จะประกบไม่สนิทสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ NS Panel นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สินค้าไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับและถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไปกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ